แล้วที่มาคิดว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้แฟนๆเนี่ยชื่นชอบซีรีส์คินพอสแบบจนเป็นกระแสทั่วโลกหรอไม่ใช่กูด้วยนะ อ้าว อีกคนหนึ่งคำแรกเลยพี่ไม่ได้นิยามเขาคือบอยเลิฟด้วยซ้ำในครั้งแรกที่พี่เล่นนะพี่นิยามเขาคือแมนเลิฟคือผู้ชายที่แมนจะมีความมัสคูลีนมีความโตมีความแบบแข็งแรง แล้วนานแค่ไหนอ่ะกว่าจะได้มาเล่นซีรีส์อยู่ดีคิดเฉยๆว่าถ้าสมมติว่าถ้ากูไปเล่นจะเป็นไงวะไม่ต้องวายนะอะไรก็ตาม28แล้วถ้า30แล้วเขาจะเอาเราอยู่ปะวะสวัสดีครับทอล์กทูยูวันนี้นะครับผมอยู่กับนักแสดงที่สร้างปรากฏการณ์นะครับผมดังถล่มทลายไปทั่วโลกเลยนะครับจากซีรีส์บอยเลิฟครับพี่หมายภาคภูมิสวัสดีครับสวัสดีครับตะกี้บอกว่าแนะนำพี่มาพี่นึกว่าพี่ไปทำผิดอะไรมาทำไมอ่ะสร้างปรากฏการณ์เหรอถล่มทลายเลยเหรอถล่มทลายจริงโอ้โหกระแสทางโซเชียลมีเดียสุดๆไปเลยนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ขอบคุณมากที่ท่านรู้สึกอย่างนั้นก็จริงๆก็ถ้ามันเป็นปรากฏการณ์ก็ดีครับดีครับแต่ดีกว่าเพราะเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าคินพอสเนี่ยออนที่ช่อง7โอ้โหขายของเลยขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยส่วนตัวเราอยากจะแบบมีผลงานที่มาออนกับช่อง7ตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้ามีโอกาสได้เล่นละครเพราะว่าเด็กๆเราดูทีวีอ่ะข้ามไปข้ามมาอยู่ไม่กี่ช่องแต่ช่องที่แบบแช่เยอะที่สุดก็คือช่อง7ที่บ้านเปิดช่อง7อาม่าติดละครมากทุกเย็นจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยได้ดูแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะต้องอยู่ที่บ้านอาม่าแล้วก็นอนดูช่อง7กับแกแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าอยากออกแพลตฟอร์มช่อง7เนี่ยแสดงว่าตอนเด็กๆนี่อยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วป่ะครับพี่คืออยากเล่นคมแฝกอยากเล่นคมแฝกคือดูคมแฝกเลยตอนนั้นใช่จริงๆแล้วแบบพวกพี่ป๋ออะไรคือจริงๆดูตั้งแต่ปิ้งไก่ก่อนปิ้งไก่อังกอร์ดูขายตะขาบคุณยายว่าน่าดูเยอะน้ำพุก็ดูน้ำพุเวอร์ชันใช่เวอร์ชันไม่รีรันแล้วก็มาดูตอนบ่ายทีรีรันโอ้โหแฟนคลับช่อง7จริงๆก็คืออยากเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กหรือว่าไม่หรือว่าแค่ชอบดูเฉยไม่ได้อยากเป็นนักแสดงตั้งแต่ตอนเด็กๆถ้าเด็กเลยเนี่ยอยากจะเป็นนักแข่งกินคือเด็กๆมันจะมีรายการเมื่อก่อนเขาเรียก UBC มันจะเป็นช่องที่แบบมีรายการญี่ปุ่นเราก็ดูทีวีแชมเปี้ยนเยอะน้ำลายไหล เราก็อยากคิดว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราเป็นแบบในทีวีเขาแข่งกินแล้วมันเท่เว้ยแข่งกินที่ทุกวันนี้เขากินแบบกินก๋วยเตี๋ยวเป็น100 ชามอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอะไรอย่างนั้นแต่ไม่เน้นแข่งกินจุอยากเป็นนักแข่งกินเร็วความรู้สึกเด็กนะมันจะมีดูมวยปั้มแล้วก็ดูทีวีแชมเปี้ยนแล้วเป็นไงน้ำลายไหลอีกแล้วแล้วเรารู้สึกเฮ้ยไม่เดี๋ยวเบรกก่อนก็ได้เอาอะไรมากินก่อนไหม มีมะม่วงจิ้มแจ่วไหมครับขอมะม่วงจิ้มแจ่วใช่แล้วพอเราฝันว่าเราอยากเป็นนักแข่งกินแล้วเรามีโอกาสได้ไปแข่งบ้างไหมยังเลยจริงๆถ้ามีคอนเทนต์อยากจะทำความฝันที่ชัดๆแรกๆแล้วมันมาคู่กับอยากจะเป็นวิศวะโยธาเป็นวิศวะโยธาเพราะว่าเราอยากที่ว่าเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนญาติเราคนนึงเขาทำถนนเขาเป็นเหมือนวิศวะอะไรสักอย่างเราไม่รู้แต่ว่าเขาทำถนนพาไปฝายพาไปเห็นพัฒนาการของว่าที่ต่างจังหวัดอยู่กาฬสินธุ์นะครับแล้วเฮ้ยจากมันไม่มีถนนเว้ยแล้ววันนึงแม่งมีถนนที่ดีเป็นคอนกรีตเนาะสมัยก่อนรวมไปถึงบางทีเห็นเป็นลาดยางรู้สึกเฮ้ยบ้านเมืองมันเจริญขึ้นโดยที่เขาเองก็รู้สึกว่าได้เดินทางไปเห็นในที่ที่ไม่เห็นในกาฬสินธุ์ต่างอำเภออะไรเงี้ยตอนเด็กๆรู้สึกว่ามันเจ๋งนี่หว่ากับการที่เราได้เห็นบ้านเมืองเราพัฒนาโดยที่เราก็ได้ทำงานด้วยได้ไปเจออะไรชิวๆเจอฝายเจอคนไทยบ้านแม่บ้านอะไรเงี้ยที่เขาแบบเอาของมาให้แทนความรู้สึกดีๆที่มีให้คนมารับเหมาอะไรเงี้ยครับตอนเด็กๆเราอยากเป็นอย่างนั้นนะตัดสินใจเรียนก็เลยพยายามจะเป็นอย่างนั้นแต่เพราะว่าพอมาสัก12พอมาเริ่มเล่นดนตรีแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยแสงสีเสียงหรือความสุขของการเล่นดนตรีมันทำให้เรามีความรู้สึกที่กระชุ่มกระชวยตั้งแต่12เลยเหรอใช่12คือจริงมันเริ่มจากที่ว่าเราเป็นเด็กตั้งใจเรียนแต่จะอยู่หลังห้องคือเลือกเรียนเป็นวิชาความหมาย วิชาไหนไม่ชอบก็ไม่ค่อยสนใจวิชาไหนชอบก็โฟกัสเขาจะชอบวิชาเลขคณิตศาสตร์สมัยก่อนจะเป็นแนวว่าสอบแข่งเลขเป็นตัวแทนโรงเรียนตัวแทนจังหวัดตัวแทนภาคเขตอะไรเงี้ยไปแข่งเลขช่วงไหนที่ไม่เกี่ยวกับเลขช่วงไหนที่เป็นวิชาท่องจำกพออะไรเงี้ยที่เราต้องแบบเรียนพุทธศาสนาอะไรตอนนั้นนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแอบไม่ถนัดเราเอาเวลาไปสนใจอย่างอื่นเพื่อนข้างหน้าชื่อหญิงใหญ่เขาก็จะเอาหนังสือนิตยสารกีตาร์มาเอารูปภาพที่มีพี่ชายเขาไปประกวดดนตรีแล้วก็มาอวดเราอวดเพื่อน
แถวหลังสุดเนี่ยว่าเนี่ยเท่นะพี่ไปเล่นมาอะไรเงี้ยเราก็ดูแล้วก็แบบเฮ้ยซึมซับว่ามันเท่จริงว่ะทั้งที่รูปมันเบลอๆนะรูปถ่ายสมัยก่อนที่ใส่เป็นตลับกระดาษยูโรทันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่มันก็เท่ดีแล้วเปิดนิตยสารหนึ่งชื่อกีตาร์แม็กแล้วเจอคอลัมน์นักกีตาร์สะสมคนหนึ่งชื่อพี่ลงวงสเตอร์ช่วงนั้นวงสเตอร์กำลังดังร้อยเหตุผลอะไรเงี้ยเราก็ดูแล้วเห็นกีตาร์สีขาวตัวนึงยี่ห้อกิฟสันทรงเป็นรูปเพลย์บอยกระต่ายสีขาวเงี้ยแล้วก็อยากได้แล้วก็เลยแบบฝังใจแล้วก็เหมือนเวลาจะเลิกโรงเรียนแล้วก็พึมพำกับตัวเองแล้วเสียงออกมานิดนึงแล้วบังเอิญเสียงมาว่าถ้าจำไม่ผิดนะอยากได้จังเลยว่ากีตาร์สีขาวอยากได้จังอะไรเงี้ยหญิงใหญ่เดินมาข้างหลังแล้วก็มาพูดใส่หูอ่ะข้างเนี้ยเลยจำได้ดีปึ๊กเล่นกีตาร์ไม่เป็นยังอยากได้เงี้ยตอนนั้น12นะเว้ยเด็กอ่ะถือว่าเด็กอยู่แล้วก็กูทำอะไรผิดป่ะเนี่ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะแล้วเราผิดไม่ได้หมายถึงแค่เราอยากได้เฉยๆเราจะผิดตรงไหนอย่างแรกคือไม่ได้ผิดกับเรื่องอยากได้นะอย่างแรกคือกูกับมึงไม่เคยเจ๊กกันนะหญิง นั่งด้วยกันนะอย่างที่สองคือเฮ้ยการที่อยากเล่นกีตาร์หรืออะไรเงี้ยมันยากกว่าวะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราลองไปขอแม่ดูแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกาลสินธุ์มันก็ยากเนาะที่จะแบบซื้อเครื่องดนตรีต้องย้อนกลับไปใน20 ปีที่แล้วมันก็เลยทำให้ว่าแลกมาด้วยว่าถ้าสอบเข้าม.1 โรงเรียนที่สารคามเขาอยากให้ไปเรียนต่อที่สารคามชื่อโรงเรียนสาธิตสารคามอย่างเงี้ยมันเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้เห็นอะไรมากขึ้นเขาบอกว่าถ้าอยากได้ปุ๊บเดี๋ยวสอบเข้าสิแล้วแลกกันแล้วก็หวานหมูตอนนั้นยังมั่นใจตอนนั้นเก่งด้วยคณิตศาสตร์ก็โอ้โหไม่เชิงว่าเก่งอะเรามั่นใจในตัวเองในการเรียนมันโลกมันยังแคบในเรื่องการเรียนอยู่เราก็เลยว่าสบายแล้วก็โชคดีสอบได้ก็ได้กีตาร์ตัวหนึ่งมาได้กีตาร์คลาสสิกมันก็เริ่มเปลี่ยนชีวิตเราตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่พี่มายเรียนเนี่ยทางบ้านหรือที่บ้านเนี่ยคาดหวังไหมว่าอยากให้ เรียนสายไหนหรือว่าอยากให้เป็นอะไรอยากให้เราเรียนเหมือนพวกบริหารบัญชีอะไรเงี้ยเพื่อที่มาบริหารกาฬสินธุ์พลาซ่าเข้าใจอย่างนั้นนะตอนเด็กแล้วเราก็ชอบเลขเราก็เลยตั้งธงว่าเฮ้ยงั้นตรงนี้เดี๋ยวเรียนบัญชีดีกว่ายังไม่รู้หรอกบัญชีมันอะไรยังไงแต่เรียนบัญชีดีกว่าแล้วก็ดนตรีมันก็ทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจจริงๆอ่ะตอนนั้นพอมันเป็นดนตรีปุ๊บมันก็เห็น MV เพลงเห็น MV เพลงก็ไปเห็นวงการบันเทิงอื่นๆรวมกับเราก็เห็นดูช่อง7ดูละครตั้งแต่เด็กอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าวงการบันเทิงมันอยู่ใกล้ตัวมากแล้วอีท่าไหนไม่รู้พอจะเข้ามหาลัยตอนม.ปลายแล้วก็เตรียมจะเข้าบัญชีแล้วแต่เราก็ไปสอบภาคอินเตอร์ไว้ด้วยก็มันคะแนนมันจะวิธีการสอบคนละแบบกันก็สอบเผื่อไว้ก็ยื่นในทั้งสองเพราะฉะนั้นแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยระหว่างดนตรีกับบัญชีคือตอนนั้นเรามากรุงเทพเราเริ่มไปเจออะไรที่มันยิ่งแบบรู้สึกเยอะแล้วกับเรื่องเอนเตอร์เทนเมนต์อ่ะเราก็รู้สึกแต่ว่าเรื่องบัญชียังไงดีวะแล้วหักหัวนิดเดียวก็เลยเลือกมาทางวารสารที่ธรรมศาสตร์ก็คือเป็นคณะเกี่ยวกับพวกนิเทศพวกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าพี่สรยุทธก็ดังในยุคนั้นนะแล้วเราก็ชอบดูรายการหนึ่งชื่อเจาะใจชอบดูมากก็อยากเป็นพิธีกรแล้วก็รู้สึกว่าในวงการจะเป็นพิธีกรที่พี่เก่งได้มันน่าจะต้องรู้งานเบื้องหลังหรืออะไรต่างๆนานาด้วยรู้วิธีการโครงสร้างแต่เราก็แอบกลัวนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเรื่องของสื่อเก่าที่เขาเรียกว่าเมนมีเดียกับสื่อใหม่ก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยมันกำลังแบบโซเชียลมีเดียกำลังแพงขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาว่าอยากรู้อยากมีเพื่อนๆสายงานแบบนี้เบื้องหลังเบื้องหน้าก็เลยลองมาวารสารอินเตอร์ที่ธรรมศาสตร์ก็เลยก็หักหัวออกจากบัญชีเลยแล้วเข้ามาในวงการได้ยังไงแต่ว่าเข้าวงการที่แบบนับจริงๆคือเรานับที่ว่าเราพออยู่วารสารศาสตร์ปุ๊บเราก็อยากรู้การทำงานจริงๆแล้วมันมีคนมาชวนไปทำเป็นดีเจขึ้นหนึ่งในสมัยนั้นชื่อปิง98ห่างหายไปแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ควรลองดูไม่เสียหายแล้วเด็ก18คืออะไรไปจัดรายการเหรอเข้าเพลงเป็นดีเจคือเข้าเพลงบรรยากาศตอนนี้วันนี้โอ้โหฝนตกนะครับมาฟังเพลงเพราะๆกันอะไรเนี่ยมันขึ้นตึกข้างๆนี่แหละก็ทีมงานที่ชวนก็คือขึ้นตึกข้างๆนี่แหละเหรอใช่ที่ทำกับช่อง7นี่แหละพี่เขาก็ชวนเราก็เลยเปิดโอกาสให้ตัวเองอยากรู้อยากเห็นก็ลองมันก็เลยทำให้เรามันลองเป็นดีเจเห็นว่าการวิ่งมาทำงานในเมืองลูปเวลาต้องมาอาทิตย์ละ3 วันเป็นยังไงเห็นว่าการที่ต้องเตรียมงานเป็นยังไงบ้างการที่สมัยก่อนมันเริ่มมี K-POP เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรมันเริ่มมีการถ่ายแบบต้องมีการแต่งหน้าทำผมในสไตล์แบบนึกออกไหมเป็นเหมือนบอยแบนด์โดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วหรือว่า
ต้องไปโชว์ที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยมันมีการเต้นอะไรซึ่งเราก็ไม่ได้ชอบเต้นแต่เราก็เปิดโอกาสให้ลองทำทุกอย่าง แต่มันก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่ะเฮ้ย แล้วเป็นดีเจนานแค่ไหนกว่าจะได้มาเป็นนักแสดง โอ้นาน แล้วระหว่าง นนมาก ก่อนมาเป็นนักแสดงนี่ทำอะไรมาบ้างเป็นดี รียน เจ ดีเจคือปี1เทอม1แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราอยากเป็นนักดนตรีเราอยากทำดนตรีอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นดนตรีกลางคืนก่อน เล่นวงเล่นอะคูสติก 3-4 ล้านสมัยนั้น แล้วก็มีวันหนึ่งเล่นแล้วมีพี่ที่เขาเป็นโปรโมเตอร์ในแกรมมี่เหมือนเขาเล่นอ่ะแล้วเขาสามีเขาเป็นนักดนตรีเล่นให้พี่เสือธนพลในสมัยก่อนเทือกนั้นน่ะหรือเพื่อนสนิทเขาเป็นโปรโมเตอร์ที่แกรมมี่ก็เลยเหมือนถ่ายวิดีโอเรามั้งถ้าจำไม่ผิดเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะแล้วก็เอาไปให้ดูเราชอบเพราะเราเล่นกีตาร์เพอร์ฟอร์มอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเราไปที่แกรมมี่ไปไม่เชิงออดิชั่นไปคุยดีกว่าไปคุยแล้วก็ไปอยู่ในค่ายหนึ่งที่แกรมมี่แล้วก็เป็นศิลปินฝึกหัดเขาให้ไปอยู่กับวงใช่ไหมฮะไปอยู่กับโปรดิวเซอร์เขาอยากให้เป็นศิลปินเดี่ยวอยากให้ร้องเพลงเราร้องไม่เป็นไม่ใช่หรอเราร้องได้นิดหน่อยไม่ดีแต่เขาอยากให้เราทำเพลงว่าเราเล่นกีตาร์ได้อัดโซโล่อัดอะไรได้เรียบเรียงได้แต่ว่าเรื่องเขียนเนื้อในสมัยนั้นหรือว่าเรื่องร้องเพลงเลยในสมัยนั้นอาจจะยังไม่ได้ดีมากก็ต้องเป็นศิลปินฝึกหัดก็ขัดเกลาไปอะไรอย่างเงี้ยครับในจังหวะเดียวกันเราก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองเฮ้ยอยากรู้อยากเห็นอยากลองอย่างเงี้ยมีใครชวนไปแคสอะไรโดยที่เราก็ไม่ได้คาดหวังจะได้เลยนะก็ไปลองดูอยากรู้ว่าการแคสเป็นยังไงวะเห็นเขาบอกว่ารอกัน 5-6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปดูแต่ไม่เคยได้งานจากการแคสเลยก็แคสมาเยอะอยู่เหมือนกันก็ไม่เยอะมากหรอก10 ครั้งถือว่าไม่เยอะนะเพราะถ้าคนแคสจริงๆตลอดหลายปีอันนี้หมายถึงแคสอะไรแคสโฆษณาแคสโฆษณาแคส MV บ้างเพราะอยากเป็นพระเอก MV ยังไม่ได้เป็นพวกซีรีส์หรือละครหรืออะไรไม่เคยอยากเล่นละครแต่อยากเป็นพระเอก MV ฟังเพลงเยอะเราก็เห็นพระเอก MV มันเฮ้ยมันซึ้งดีกว่าเฮ้ยมันเล่าเรื่องแป๊บนึงแล้วมันรู้สึกมันมีเพลงหนึ่งพี่ร้องไห้บ่อยสมัยก่อนชื่อเพลงหนอนผีเสื้อเริ่มข้ามค่ายไปอยู่ RS แล้วของพี่หนูมิเตอร์เราจำได้เลยเด็กๆเราดูแล้วแบบดูแป๊บเดียวเฮ้ยร้องไห้ว่ะรู้สึกกับเขาอะอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าเฮ้ยอยากลองเป็นพระเอก MV ก็เลยไล่แคส MV เพลงอย่างเดียวเลยแคสโฆษณาด้วย MV เพลงด้วยแต่ไม่เยอะ10 กว่าครั้งฮะไม่ได้สักครั้งเลยไม่เคยได้แต่ว่ามันเริ่มได้จริงหลังจากที่พอเราเปิดโอกาสด้วยตัวเองนี่แหละพออยู่ค่ายเพลงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เป็นหนุ่มคลีโอในปีหนึ่งพอเป็นหนุ่มคลีโอก็รู้จักคนเพิ่มขึ้นพี่ที่เขาไปทำอะไรในคลีโอเขาก็เลยชวนเราไปลองให้เล่นโฆษณาไหมบัดเจ็ตไม่เยอะนะเท่านี้ก็ว่ามาแล้วก็ลองพอลอง1พ่วงกับเห็นก็ไปเรื่อง2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรเงี้ยมันก็เลยรีเลทกันไปเรื่อยๆทำให้เราเริ่มรู้วิธีการเวลาไปถ่ายมันต้องเปิดตัวอย่างนี้นะไปถ่ายแล้วจริงๆแล้วมันติดไมค์อย่างนี้นะไปถ่ายแล้วเจอคนจะมีหลากหลายรูปแบบนะอะไรเงี้ยแล้วชอบไหมชอบนะตอนนั้นชอบมากเพราะว่ามันเป็นงานสั้นๆแรงกดดันมันน้อยแล้วก็เห็นตัวเองหลากหลายดีเป็นนักบอลบ้างเป็นอะไรวะคล้ายๆไอรอนแมนก็มีเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยตลกดีแล้วนานแค่ไหนอ่ะกว่าจะได้มาเล่นซีรีส์ประมาณอายุ 24-25 แล้วครับจุดเริ่มต้นจริงของการมาเป็นซีรีส์วายเป็นคินพอสเลยกับตัวพี่ก่อนนะมันคือตอน25เนี่ยตอนนั้นเราผมยาวกว่านี้ยาวเลยอ่ะแล้วมัดผมก็เป็นสไตล์เหมือนเด็กวิศวะเด็กโยธาอะไรเงี้ยเล่นใส่แว่นใสๆอะไรเงี้ยแบกกีตาร์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาชวนเราให้ไปแคสเรื่องหนึ่งชื่อ My Engineer เราไปเที่ยวกลางคืนไปดื่มแล้วเขาเดินมาชวนเป็นเพื่อนของเพื่อนบอกว่าเฮ้ยพี่ไม้ไปช่วยแคสหน่อยซีรีส์วายมีเรื่องนี้นะเป็นคาแรคเตอร์แบบนี้นะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์วายคืออะไรวะเราไม่รู้อะแต่เราก็ได้ไปสิไปช่วยกันถ้าพี่ว่างเอาไปพอไปปุ๊บซีรีส์วายมันคืออย่างนี้นะผู้ชายกับผู้ชายเป็นคู่หลักนะแล้วก็จะมีเรื่องราวอย่างนี้นะแล้วก็โอเคแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นนะเพราะตอนนั้นพี่พยายามจะกลับไปช่วยทำวงหนึ่งชื่อวงเดอะฮุกเราก็รู้สึกแต่เราอยากจะทำเพลงแต่เรายังยินดีจะไปแคสช่วยสบายแต่พอไปแคสวันนึงแล้วเหมือนคาแรคเตอร์มันจะตรงมันก็เลยรีเลทไปว่าเฮ้ยอีกครั้งนึงไปรอบ2ให้หน่อยเราก็บอกว่าเบรกเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้เล่นจริงๆนะเพราะว่าเราอาจจะยังไม่เหมาะนะเวลาตอนนั้นไงเรายังอยากทำอะไรที่แบบแล้วเราทำงานอื่นด้วยอยู่อีท่าเนี่ยไม่รู้แหละเหมือนเขาก็บอกว่าเอ้ยเป็นคนเล่นมัดมือชกเราอะพูดตรงๆเราก็ตกใจดิเราก็ต้องปฏิเสธบอกไม่ได้ว่าไปแต่หลังจากการปฏิเสธครั้งนั้นมันก็ทำให้เราคนในวงการซีรีส์วายณเวลานั้นนะเท่าที่เราเข้าใจนะเขาพอเห็นเราบ้างนิดหน่อยเขาก็เลยมีเรื่องที่2เรื่องที่3เรื่องที่4เรื่องที่5อะไรเงี้ยมาชวนเราเล่นเราก็เลยป
ปฏิเสธไปหมดเพราะเรายังไม่พร้อมเราอยากทำวงอยู่ก็ไม่เชิงเราอยากทำงานที่คิดว่าเราอยากทำตอนนั้นงานลงทุนงานเรียนรู้ของงานของที่บ้านได้ไปเจอคนหลากหลายในแบบที่เราใช้ชีวิตอิสระสุดๆเนี่ยแล้วก็ได้ทำวงได้เล่นดนตรีอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยจนมา28แล้วรู้สึกว่ามีวันหนึ่งเราเห็น My Engineer มันก็ผ่านการเวลาไปแล้วเราก็อยู่ดีคิดเฉยๆว่าถ้าสมมติว่าถ้ากูไปเล่นจะเป็นไงวะไม่ต้องวายนะอะไรก็ตาม28แล้วถ้า30แล้วเขาจะเอาเราอยู่ปะวะพี่ปอแม่งก็28ก็ค่อยมาแบบทำงานเต็มตัวไม่ใช่เหรอวะอะไรคิดเล่นๆน่ะก็อยากรู้น้องที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์เขาคือทีมโปรดิวเซอร์ My Engineer เขาจำเราได้เขาเลยชวนไปงานของพี่ใบเฟิร์นใช่ไหมหลังจากนั้นน่ะ2 อาทิตย์เขาก็ชวนเราไปแคส KinPorsche The Series เขาก็เลยเล่าบทให้ฟังแล้วก็ฟังเฮ้ยมันก็น่าสนใจดีนะเก๋าดีมันเท่ดีในมุมของว่ามาเฟียแล้วเราก็อยากให้เราไปเล่นตัวที่ชื่อว่าคินก็ลูกมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเอาเด็ดใจมีความแบบเป็นมนุษย์มีเด็กมีความหลากหลายมีความสนุกหลายๆอย่างแต่ว่าคีย์หลักมันคือมาเฟียเราก็อยากมันจะเป็นยังไงวะมันไม่ใช่แบบบอยเลิฟที่อยู่ในมหาลัยแล้วเราเรื่องแบบที่เกินวัยเราเพราะเรา28แล้วจะให้เราไปเล่นแบบ20-18เราก็เขินอะไรเงี้ยฮะงั้นก็ลองดูแล้วที่มาคิดว่าอะไรเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดที่ทำให้แฟนๆเนี่ยชื่นชอบซีรีส์ KinPorsche แบบจนเป็นกระแสทั่วโลกพระเอกหล่อไม่ใช่กูด้วยนะอ้าว อีกคนหนึ่งพี่อโปจริงๆแล้วถ้าตอบแบบจริงๆเลยพี่คิดว่าเป็นเรื่องของพี่ว่ามันมีความแปลกใหม่ในยุคนั้นอย่างที่เราเลือก KinPorsche ไปแคสแล้วก็ตกลงที่เลือกที่จะเปิดโอกาสให้กันและกันเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่า KinPorsche มันมี potential ในการโตในการสนุกในความหลากหลายแล้วก็แปลกใหม่เยอะตัวแรกเลยมันไม่ใช่เรื่องของเด็กอ่ะมันมีความโตขึ้นมาคำแรกเลยพี่ไม่ได้นิยามเขาคือบอยเลิฟด้วยซ้ำในครั้งแรกที่พี่เล่นนะพี่นิยามเขาคือแมนเลิฟคือผู้ชายที่แมนจะมีความมัสคูลีนมีความโตมีความแบบแข็งแรงกว่าบอยเลิฟอย่างเงี้ย ซึ่งในมุมของคินนะแต่ว่าในเรื่อง KinPorsche เนี่ยจะมีความหลากหลายที่เป็นเสน่ห์คือมีหลายคู่ไม่ใช่แค่ KinPorsche ยังมีอีกหลายๆคู่อยากให้ลองดูกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพี่ว่าความสุดในมุมที่ในแบบซีรีส์วายเยอะเลิฟซีนก็เราก็เล่นให้มันสุดเท่าที่เราทำได้และเซนเซอร์ยังยอมรับได้อะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของความน่ารักของคู่นี้ก็มีบ้างคู่อื่นๆก็จะมีเยอะมันก็เลยเป็นไดนามิกว่าคู่1 2 3 4มีความไม่เลี่ยนมีความหลากหลายมีความแปลกใหม่3 คำสำหรับตัวคินหน่อยตัวคินเหรอใช่พี่ใช้คำนี้คำแรกคือสุภาพคินภายนอกมันดูสุภาพคำที่2คือแต่ถูกไหมมันเป็นคำสุดท้ายคือเร่าร้อนสุภาพแต่เร่าร้อนสมัยนั้นพี่ใช้คำนี้บ่อยกับคาแรคเตอร์นี้เพราะว่ามันเป็นคนที่แบบภายนอกมันพยายามจะทำให้ตัวเองดูขรึมหรือตัวมันก็มีความขรึมในแบบนึงแต่ว่าลึกๆแล้วมันเป็นคนแบบเล่าร้อนในเรื่องของอารมณ์ใจร้อนเล่าเรื่องในเรื่องของกามอารมณ์นะคือเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่าร้อนมากๆในเรื่องก็จะเป็นคาแรคเตอร์ของเขาแล้วก็มีความแบบเดือดดาลเวลาไม่พอใจเวลาต้องสูญเสียพอสไปสูญเสียอะไรบางอย่างไปมันมีความเดือดตรงนั้นอยู่โหเดือดเลยเหรอถ้างั้นในเรื่องของอารมณ์ถ้างั้นขอ3 คำให้กับพอสให้กับพอสใช่ไหมพอสใช้คำว่านี้สู้ชีวิตในเรื่องเขาพอสเท่าที่พี่จำได้เลยเขาเป็นคาแรคเตอร์ที่สู้ชีวิตเพราะว่าเขาเป็นคนที่คาแรคเตอร์มันคือมันมีน้องแล้วมันอยากยอมที่จะมาทำงานกับคินยอมที่จะไปเจอโลกใบใหม่ไม่ใช่เพราะตัวเขาเองที่สบายแต่เป็นเพราะคนอื่นเพราะรักคนอื่นเลยเอายอมเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวว่าเขาสู้ชีวิตแล้วสำหรับซีรีส์เรื่อง KinPorsche เนี่ยพี่หมายชอบฉากไหนหรือว่าดูฉากไหนแบบบ่อยที่สุดเยอะที่สุดอินมากที่สุดจะเป็นฉากเลิฟซีนมันจะมีคือเราก็ไม่เคยเลิฟซีนในการถ่ายทำหนักๆด้วยเนาะแล้วก็เป็นการเลิฟซีนกับผู้ชายในหลายเลเยอร์คือมันไม่เกี่ยวกับเพศเลยมันไม่เกี่ยวแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของเลเยอร์ในการเลิฟซีนว่ามันมีหนักมากหนักหรือหนักสุดๆอะอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยทำมาเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆก็เลยมีโอกาสได้รีรันเขาดูบ่อย
และขอถามหน่อยแล้วกัน จาก Kin Pos ซีรีส์เรื่องใหม่เพิ่งประกาศไปแถลงข่าวไปนั่นก็คือเรื่องชายครับคาแรคเตอร์ต่างกันขนาดไหนเอาไซส์เห็นเราเห็นคาแรคเตอร์นี้ก่อนนะคือลุคความผมยาวความฮิปปี้ความสบายกว่าคินส่วนในมุมของเราเองอินเนอร์ของเขาต่างกันเยอะมากความปล่อยวางในเรื่องสิ่งต่างๆในชีวิตต่างกันความอยากเอาชนะต่างกันความต้องได้มาความหวงของอะไรเงี้ยต่างกันซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ว่าพอในเรื่องมันจะเกิดว่าเฮ้ยเกิดบริบทแบบนี้ถ้าเป็นคินจะทำแบบนี้และเลเยอร์ของแบบการแอคชั่นออกมาจะเป็นแบบนี้แต่ว่ากับตัวละครในชายที่พี่เล่นเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะมีความเขาเรียกว่าความสุขนิยมไม่เหมือนกันเลยใช่มอตโต้หรือว่าคำที่อยู่ในหัวมันมีคีย์หลักคือสุขนิยมในตัวเรื่องใหม่ที่ชื่อว่าชายในกองหลายๆคนบอกว่าเราเหมือนในชายกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าคินใกล้เรามากเราไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยแต่ว่าในตัวเรื่องชายที่เล่นเนี่ยมีความยากพอสมควรในเรื่องของการแสดงออกที่เยอะกว่าปล่อยวางในบางเรื่องที่มึงปล่อยได้ไงวะหรือบางเรื่องที่มันเป็นปมในใจทำการบ้านยังไงทำการบ้านให้ว่ามันมีพฤติกรรมหลายๆอย่างในเรื่องที่มันต้องเข้าใจเขาจริงๆอ่ะแล้วเราก็ไปเรียนรู้มีความคิดบางอย่างที่ต้องเทิร์นให้ได้เร็วๆในซีนที่อยู่เดียวกันที่เราต้องเรียนรู้แล้วในซีรีส์ชายมีอะไร ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเยอะเลยถ้าถามเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อ่ะช่วงนั้นเป็นเรื่องช่วงการเมืองไทยที่มันจริงๆเข้มข้นมากมันก็จะมีเห็นบรรยากาศของความเป็นไทยเปลี่ยนผ่านวัฒนธรรมที่มีวัฒนธรรมแบบตะวันตกเข้ามาเยอะๆฮิปปี้ก็เป็นวัฒนธรรมตะวันตกแต่มันถูกเบลนด์ด้วยความไทยบางอย่างวิธีการในการเที่ยววิธีการในการสังสรรค์มันจะเป็นไทยประยุกต์ในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบนึงเพราะทุกวันนี้ฝรั่งเองมาไทยเองก็จะเห็นไว้แบบนั้นอยู่ใครชอบแบบนี้ก็ยังไปได้หรือเจ้าพระยาหรือสถานที่ต่างๆที่เป็นไฮไลท์ในกรุงเทพก็จะเห็นในเรื่องนี้พี่ว่ามันคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เราคงไม่ได้นิยามหรือว่าเห็นไปถึงแค่ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นขนมไทยเท่านั้นนะมันต้องเป็นผ้าไทยเท่านั้นนะโนพี่มองว่ามันคืออะไรที่เป็นไทยเสน่ห์ของความเป็นไทยมันคือความหลากหลายของการคิดการเปิดรับสิ่งต่างๆนั่นแหละมันจะถูกเบลนไปในช่วงยุค1969ซึ่งมันก็จะเห็นในเรื่องนี้เยอะครับทั้งของใช่ทั้งของเราแล้วก็ของตัวละครอื่นๆทราบหรือยังเรามีกำหนดออนแอร์ทราบแล้วถ้าเขาออนได้บอกได้เลยก็คือวันที่2 สิงหานี่เลยช่อง7ทุกวันเสาร์ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคุณไมล์แล้วก็คุณอโปจริงๆไม่ได้หายไปไหนจริงต้องบอกไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่ว่าเป็นการที่ได้มาเล่าเรื่องทำให้คนดูที่ชอบ BL คนดูที่ชอบการแสดงของเรา2คนที่แสดงด้วยกันเนี่ยได้ enjoy มากๆในอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอนแล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีกที่ทำให้เรื่องนี้มันเต็มอ่ะเพราะคือความสนุกของ BL มันไม่ใช่แค่ว่าเนี่ยกำลังจะถามเลยว่าพี่มายคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของ BL ซีรีส์ Boy Love ในมุมพี่นะพี่ใช้คำนี้ดีกว่าพี่กล้าพูดเต็มปากว่าเมืองไทยคือ King of BL Production คือพี่ว่าไม่มีประเทศไหนที่เขาทำ BL ได้เยอะจำนวนแล้วก็กล้าทำหลากหลายเท่าเราจะเป็นในเชิงกฎหมายก็ตามที่เขาทำไม่ได้หรือในเชิงของอะไรก็ตามเนี่ยแต่บ้านเราคือเยอะมากมีตัวเลือกให้ดูเยอะมากดังนั้น BL มีความหลากหลายรวมไปถึงยูริก็มีความน่ารักความหลากหลายตรงนี้มันเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยที่พี่บอกเปิดรับครับดังนั้น BL มีความหลากหลายมีความเปิดรับกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นได้มีความแฟนตาซีมีความจริงจังมีเลิฟซีนที่ไม่ต้องปิดบังอะไรมากมายนี่คือเสน่ห์ของบอยเลิฟถ้าคนนิยามแต่พี่นิยามว่าแมนเลิฟนะเรื่องนี้ครับแล้วพูดถึงอันนี้นิดนึงกลินนี่โรสครับก็คือเขาเรียกว่าแฟนดอมของพี่ไมล์ใช่ไหมครับมันมาจากอะไรมันลึกนิดนึงตอนพี่ก็ติดน่ะพี่ก็แค่บอกว่าเฮ้ยกลินนี่โรสมันคือการมอบความโรแมนติกความรักไฮทัชเชเบิลในโลกที่ไฮเทคมากๆเนี่ยเราต้องมอบความไฮทัชให้กันนะ
คือความรู้สึกจริงๆให้กัน แต่การรู้สึกดีจริงให้กันเนี่ยเวลาเราเป็นแฟนคลับกันเวลาเราไปเจอใครก็ตามที่เราชื่นชอบบางคนรู้สึกว่าเราให้ความรักเขาหลายๆคนมองว่ามันคือไอ้ฉันรักเธอฉันอยากทำให้เธอแล้วทำไมเธอไม่รับล่ะฉันทำให้เธอแล้วทำไมเธอถึงมีแอคชั่นที่แบบทำให้ฉันผิดหวังล่ะทั้งที่ความจริงความรักจริงๆมันคือความที่เราคาดหวังก็ได้หรือว่ารู้สึกว่าอีกคนหนึ่งควรจะมีความสุขจากสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราเป็นด้วยอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยดังนั้นกุหลาบที่ให้การแทนความรักความรู้สึกดีๆมันควรเป็นกุหลาบที่ไม่มีหนามนึกออกไหมกันกุหลาบถ้าเราไปซื้อมาให้กันมึงเอากุหลาบให้แฟนอย่างนั้นไหมมึงก็ต้องตัดหนามอ่ะแม้กระทั่งไปติดแจกันยังตัดหนามเลยต่อให้เทิดทูนการติดไว้อย่างเงี้ยอันนั้นกินนี่ลอสในความรู้สึกของพี่นิยามของเขาคือการลดความที่แบบบางอย่างที่อาจจะเป็นตัวของตัวเองหรือไม่ใช่ก็ตามที่มันทำร้ายกันและกันออกเราจะได้มอบกุหลาบให้กันได้โดยที่ไม่บาดมือนั่นแหละครับมันคือนิยามของกินนี่โรสพูดถึงเรื่องการทำงานไปแล้วครับมาคุยถึงเรื่องการพักผ่อนบ้างดีกว่าครับก็อย่างแรกคือมีการสังสรรค์บ้างแต่น้อยลงเพราะว่าเวลางานยุ่งๆเราจะสังสรรค์น้อยเพราะเราต้องดูแลสุขภาพแล้วก็เลยเป็นเรื่องของการพักผ่อนเช่นทำอะไรที่สบายๆเรื่องการนอนให้พอชอบกีตาร์ก็ยังช้อปปิ้งกีตาร์ไปเล่นบลูส์ไปแจมบลูส์อะไรอย่างเงี้ยครับไปแจมนี่คืออะไรไปร่วมกับวงก็เล่นเพื่อนรอบบ้างหรือบางทีก็เดี๋ยวถ้าอยากไปนัดเขาเล่นร้านบลูส์ซึ่งมีน้อยร้านก็ไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยไม่บ่อยหรอกครับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้เอ็กซ์เพรสออกไปไม่ต้องทำอะไรมากเราสนุกเราก็ทำมันคือการพักผ่อนในช่วงลูปช่วงนี้นะช่วงนี้นะกีตาร์เลยใช่ไหมเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับกีตาร์มันยังเป็นเรื่องแพชชั่นยังเป็นเรื่องของซึ่งตั้งแต่อายุ12จนถึงตอนนี้ก็ยังแบบยังรักแล้วก็ยังคลั่งไคล้กับยังคลั่งไคล้อยู่ก็ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกีตาร์มาถึงวันนี้20 กว่าปีเนี่ยเรายังไม่มีคำว่ากีตาร์อยู่ในหัวเลยไม่เคยไม่มีทุกวันต้องมีถ้าไม่ใช่การเล่นก็เป็นการชื่นชมคนอื่นเล่นไม่งั้นก็ถ้าไม่ได้ชื่นชมไม่ได้เล่นก็ซื้อถูกต้องพี่ซื้อขายกีตาร์ใน14แต่หลังๆมาก็เริ่มไม่ค่อยได้ขายแล้วครับก็หนักมากๆเลยสะสมเลยกีตาร์ก็มีกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งไฟฟ้าก็มีกีตาร์โมเดิร์นที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะกีตาร์วินเทจนะกีตาร์แบบลิมิเต็ดอีดิชั่นอะไรเงี้ยกีตาร์แบบของศิลปินคนนี้ที่เราชอบเราก็วันนึงก็เอามาหรือแม้กระทั่งกีตาร์ตัวแรกที่ทำให้เราอยากเล่นกีตาร์ก็อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยกีตาร์เพย์บอยตัวนั้นหรือกีตาร์วินเทจที่แบบปี1996กว่าที่ต้องเป็นสีพิเศษโรงงานทำตัวเดียวนะที่เราเคยเห็นเราก็ถ้าเราชอบแล้วไหวเราก็มีบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นความสนุกของนักสะสมนี่ความชอบส่วนตัวที่มันเป็นแพชชั่นที่เราชอบขนาดนี้ก็พูดถึงนี้หน่อยแล้วกันคอนเสิร์ตเดียวใบของแท้คืออะไรอ่ะปีที่แล้วเป็นปีแล้วนะขอบคุณที่ถามครับก็หมายของแท้คือคอนเสิร์ตเนี่ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวแรกดีกว่าเพราะเป็นคอนเสิร์ตที่เราเป็นโฮสต์เป็นเจ้าของคอนเสิร์ตเราได้ทำตั้งแต่เป็นโชว์ไดเรคเตอร์เป็นเพอร์ฟอร์เมอร์แล้วก็เป็นประสานงานในบางส่วนเป็นโคมิวสิกใดโดยที่เราจำเป็นต้องทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เผลอไปทำดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ผลลัพธ์ออกมาก็คือประทับใจอาจจะยังไม่พอใจที่สุดในมุมของการทำงานของเราแต่ว่ามันพี่ว่าแฟนคลับหรือว่าคนที่มาดูน่าจะแฮปปี้มากๆนะครับก็มีโอกาสก็อยากมีคอนเสิร์ตแสดงว่าของแท้2อาจจะมีเรียกว่าไมคอนเสิร์ตที่เป็นโซโล่เดี่ยวไม่ของแท้แล้วอาจจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไมของแท้มันคืออยากให้แฟนๆเราหรือคนที่มาดูเราเนี่ยได้เห็นตัวตนเราว่าเราชอบแบบไหนบ้างความชอบคนเราหลากหลายแต่สโคปเข้ามาได้เราแบ่งเป็นพาร์ทอย่างนี้ตอนนั้นแบ่งเป็นโรแมนติกพาร์ทอีโรติกแล้วก็เอ็กโซติกแล้วเป็นคนโรแมนติกเราชอบอะไรโรแมนติกเราชอบอะไรอีโรติกเหมือนกันเราชอบงานอาร์ตที่อีโรติกมันไม่ได้อุจาดแต่มันคือภาพสวยงามเชฟกีตาร์เองก็ตามมันคือเชฟของผู้หญิงมันดีไซน์มาถูกใจอย่างนั้นมันไม่ทะลึ่งนะครับแต่ว่ามันคือเชฟที่แบบมีความสวยสดงดงามอะไรเงี้ยอีกเรื่องนึงก็คือพี่ไมค์เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นแฮชแท็กของตัวเองนั่นก็คือ mindset ก็คือคำคมชอบโพสต์คำคมใช่ไหมเมื่อก่อนตอนว่างๆมันมีเวลาฟังพอดแคสต์ไทยเทศเยอะมีเวลาไปเจอพี่ๆนักลงทุนไปเจอผู้ใหญ่ไปเจออะไรเยอะที่เขาก็ไม่ได้พูดคำคมหรอกแต่เขาพูดแล้วเราคิดออกเฮ้ยมันเวิร์กว่ะฟังจิตวิทยาที่มันพัฒนา
วิธีคิดของคนอื่นของเราได้ยินมาก็มันดีว่ะมันเป็นคำที่ positive กับการใช้ชีวิตแล้วก็แค่มาลงเพื่อเหมือนว่าเรารู้สึกว่ามันสวยดีมันน่าจะทำให้ใครบางคนอ่านแล้วรู้สึกดีหรือใครบางคนจะหมั่นไส้ก็ได้เพราะลงคำคมบ่อยเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ เราคิดในแง่บวกไว้ก่อนว่าคนที่อ่านเขาสบายใจพี่พอจะคิดคำคมสำหรับผมออกไหม อย่ายิ้ม มีคำคมหนึ่งน่าจะเหมาะดีกว่าแต่ว่าออกอากาศได้ใช่ไหมได้ได้สิโอเคเป็นคำแนะนำผ่านคำคมครับเขาบอกว่าทำงานบ่อยๆแล้วจะสบายไม่ใช่รวยนะตายครับทำงานเยอะไม่ได้พักผ่อนเลยใช่ไหมฝากน้องเลยนะดูแลตัวเองดีนะครับโอเคขอบคุณมากครับนอกจากซีรีส์นอกจากคอนเสิร์ตมีอะไรอีกไหมบิซิคอนออนแอร์อยู่ก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนคินไม่เหมือนเรื่องชายเลยเป็นคาแรคเตอร์อีกแบบหนึ่งที่ทีมงานถามดูแล้วเราเฮ้ยก็ลองดูเป็นไงเราปกติพี่เป็นคนตลกปะไม่น่าจะตลกเป็นคนไม่ค่อยทางตลกแต่ว่าต้องไปเล่นซิทคอมที่เป็นตลกพี่ว่าพี่เป็นคนโรแมนติกครับ ไม่รู้ว่าแต่พี่คือพี่มองว่าคือที่พี่ยอมรับเล่นตอนนั้นพี่รู้สึกเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสใหม่ๆที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆในคาแรคเตอร์ที่มันก็ไกลตัวในแบบนึงแล้วก็ใกล้ตัวในแบบนึงแล้วที่สำคัญในหมู่คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยความตลกถ้า10 คนในห้องส่งเนี่ยตลกหมดแย่งกันยิงอ่ะไม่ดีนะไม่ดีนะให้มันทับลายกันใช่มันต้องมีสักคนหนึ่งที่เป็นคาแรคเตอร์แบบเราคนหนึ่งคาแรคเตอร์แบบตลกจัดคนหนึ่งที่เป็นคาแรคเตอร์แบบตบชงโดนบ้างอะไรอย่างนี้บ้างเนี่ยเราก็ไปอยู่ในเวเลี้ยงและชงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทและการที่ก็ทำให้พี่มายได้แบบรู้เกี่ยวกับการแสดงเพิ่มขึ้นใช่ได้เรียนรู้คำว่าซิทคอมเอาเรื่องเหมือนกันนะก็หนักอยู่นะใช่คนบอกว่ามันยากใช่ไหมบางคนบอกยากสุดในศาสตร์การแสดงแล้วเพราะ1 2 3 4แต่ความเป็นจริงมันจะมีความยากไม่ใช่แค่วิธีการแสดงแต่ในการจัดการพลังงานในตัวเราที่นัด 6 โมงเสร็จ 4 ทุ่มหรือนัดบางทีเสร็จเที่ยงคืนก็ฝากติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็นคินพอสที่กลับมารีลันทางช่อง7 HD นะครับแล้วก็จะมีซีรีส์เรื่องชายขอบคุณพี่มายมากครับขอบคุณมากเหมือนกันแล้วก็ฝากยูโรด้วยเล่นชายเหมือนกันดูว่ายูโรจะเป็นยังไงในเรื่องเพราะอยากดูเหมือนกันอยากดูมากว่ายังไงและที่สำคัญบอกทีหนึ่งชื่นใจมากที่ทั้งคินพอสเองแล้วก็ชายเองจะได้มาอยู่กับช่อง7เพราะว่าเด็กๆเราดูกับอาม่าตลอดเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาม่าคงดีแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วเขาคงรู้สึกจักระจี้หัวใจแต่เขาเห็นนะอะไรเงี้ยเห็นหลานตัวเองมาออกช่อง7แล้วโว้ยใช่เขาชอบดูเมื่อก่อนโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับยังไม่เลิกถามอีกเหรอก็ถามหน่อยสิถึงคินพอสบางคนเขาแบบอยากดูออกอากาศวันไหนก็ออกอยู่ไงต้องดูเลยวันเสาร์และอาทิตย์2 วันเลยใช่2 วันเลยครับเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ไม่ต้องค้างคาใจมากว่าเฮ้ยตอนต่อไปเป็นยังไงวะเสาร์และอาทิตย์ช่อง7 4 ทุ่มครึ่งถูกต้องครับโอเคครับผมขอบคุณมากฝากด้วยนะครับโอเคครับ